โอเคนะเต็มนะอันนี้สมมติเป็นจอเต็มนะหน้าตามันคล้ายๆกันให้เต็มพลิกไปข้างล่างนะเดี๋ยวพ่อเดินเข้าไปย้อนนะเต็มเลยนะตรงนี้มันจะมีรูไปเสียบสายจอนะเสียบสายจอกับเสียบสายไฟนะเดี๋ยวบอกเกี่ยวไปแกะสายไฟก่อนสายที่บอกเกี่ยวให้เต็มไปนะมันจะมี3แบบมี2แบบแต่3เส้นนะเส้นนี้คือสายจอเหมือนกันเลยนี่กล้องบอกเกี่ยวให้เต็มไปนะนี่สายต่อจอหัวถ่ายมันจะเหมือนกันหัวกับถ่ายฟังได้ก็ได้อันนี้เป็นสายไฟ2เส้นสายหนึ่งไว้ต่อติดคอมเครื่องคอมนะ CPU สีดำๆของเต็มกับสายหนึ่งไว้ต่อติดจอเหมือนกันจ่ายสายได้ก็ได้นะวิธีการต่อนะเต็มเลยนะโอเคเต็มแกะสายนี้มานะแกะออกแป๊บนึงเดี๋ยวก็แป๊บนึงนะเต็มแกะนะนี่คือสายไฟเต็มแกะซะแล้วเต็มต่อเข้าไปตรงนี้เลยนะมันจะเป็นรูโค้งๆนี่นะเต็มมันขังมูใส่ทุกด้านก็พอละเนี่ยแค่นี้ละใส่แต่ด้านในสุดนะด้านในสุดเลยใส่ยาวอีกนึงนี่ด้านสุดแล้วจะได้แล้วปลอมเสียบปลั๊กอันนี้คือเป็นเสียบเลยแต่อย่าเพิ่งเสียบนะก่อนเสียบปลอมโอเคสายทีนึงมาถึงสายจอยาวๆนี่เต็มแกะออกเลยนะแกะออกไปหมดเลยแกะไอ้ยาวเต็มทีไปเลยเสร็จแล้วเต็มมองข้างใดข้างนึงก็ได้มาต่อนะเห็นไหมมันจะเป็นขางมูข้างหลังแคบข้างบนกวางเต็มกับสังเกตตรงนี้เต็มหัวที่น้ำเงินนะขวาข้างบนกวางข้างหลังแคบใส่ตรงกันเจนซูมนิดนึงใส่ตรงกันนะไม่ต้องซูมเดี๋ยวพ่อเข้าไปนี่เต็มนะเต็มใส่ตรงปุ๊บนะจับตรงนี้ดันเข้าไปขอยเสร็จแล้วเต็มมีขั้นน็อต2ตัวนี้ก็ได้น็อต2ตัวนี้ขั้นก็ได้นะไม่ขั้นก็ได้แต่ถ้าขั้นแบบแน่นก็ได้บอกเต็มชายคนเดียวแต่ไม่ต้องทอดออกไปนะเต็มขั้นแน่นปุ๊บสมมติเราขั้นแน่นก่อนขั้นแน่นปุ๊บเต็มกับปล่อยไส้ไปแสดงว่าไส้นี้ไปต่อเข้าไปเขื่อนคอมนะไส้นี้ไปเขื่อนคอมไส้นี้ไปเสียบปลั๊กโอเคนะเดี๋ยวไปยกตัวอย่างมาเลยสมมติว่านี่คือคอมเต็มเจนมาซูมใกล้ไหมสมมติว่านี่คือคอมเต็มนะคอมเต็มเนี่ยมันจะเป็นคอมไม่เล่นเกมมันก็จะไม่มีการ์ดจอตัวนี้ไม่มีนะเต็มมองตัวนี้พลาดไปเลยเต็มมาแล้วตัวนี้คือคอมเต็ม5พอร์ตแบบนี้นะพอร์ตกับเดียวพอร์ตเนี่ยเหมือนกันกับติดจอกันเดียวจ่ายซ้ายเหมือนกันเต็มเอาหั่นดานเสียบได้แต่เดี๋ยวนี้เสียบได้กับหั่นอีกดานแบบนี้แบบนี้เลยกดเข้าไปแล้วขั้นน็อตเบาๆขั้นกับมือนี่ไม่ต้องใกล้ควงนะอย่าแน่นเกินไปเอาแค่พออยู่อย่าแน่นเกินไปเอาแค่พออยู่เสร็จแล้วนะอันนี้1เส้นซึ่งเต็มจำสายไฟติดเรื่อยเส้นได้ไหมสายไฟติดเรื่อยเส้นนี่คือเป็นสายของคอมแล้วนี่เพราะว่าเส้นหนึ่งไปต่อจอแล้วนะเส้นนี้ก็เลือกของคอมเส้นนี้เต็มแกะปุ๊บเต็มจะเห็นรูเสียบปลั๊กแบบนี้นะเต็มแยงเอาไปเลยปึ๊บเอาแน่นนะแน่นแล้วเสร็จแล้วเต็มจะมีสายไปต่อเข้าปลั๊กไฟ2 อันแบบนี้ถ้าว่าที่บ้านเราเป็นสายแบบ2 รูไม่ใช่ปลั๊ก3 ตาเป็นปลั๊ก2 ตาเต็มสามารถจะหักหัวนี้ออกได้เลยนะหัวกาวนี่หักถุมได้เลยหักถุมเลยนะแต่เสียบปลั๊กได้ไม่ต้องไปห้าตัวแปลงนะเดี๋ยวมันช็อตมันไม่แน่นได้หรอมีปัญหาเต็มหักตัวนี้ถุมเลยหักถุมได้เลยแล้วก็เสียบปกติเข้าไปเลยนะพอเสียบเซ็ตเดี๋ยวตัวที่ลืมคีย์บอร์ดกับเมาส์เต็มเสียบปกติเลยเดี๋ยวตัวอย่างตัวอีกนะคีย์บอร์ดกับเมาส์นะเต็มวางของเต็มนะนี่มาเกี่ยววางให้มันพอได้เสียบก่อนเต็มแรกแต่ตูดคอมนะตูดคอมมันจะมีรูอยู่เห็นไหมเต็มลงแรกดานไหนแต่เสียบแล้วเสียบข้าวถ้าแบบนี้ข้าวเลยถ้าแบบนี้ไม่ข้าวมันดันกันอยู่ก็เต็มกับคลิกดานไหมนะเนี่ยดูได้ก็ได้ดูแบนๆนะเขาเรียกดู USB นะเสียบได้หมดเลยเนี่ยคีย์บอร์ดกับเมาส์ดูได้ก็ได้เสียบเลยเสียบแข็งก็ได้เสียบห้างก็ได้ถ้าดูพอไม่จำเป็นต้องติดกันก็ได้ถ้าติดกันก็ได้ถ้าเสียบข้างล่างไม่สะดวกมาเสียบข้างหน้าก็มีก็คงเต็มเป็นเครื่องเต็มมีข้างหน้ากันนะข้างหน้าก็มีรูให้อยู่เหมือนกันคล้ายๆกันหน้าตาคล้ายๆกันไม่เหมือนทีเดียวนะแต่คล้ายกันไม่เหมือนกันซะทีเดียวแต่คล้ายๆกันนะเต็มเสียบได้เลยหน้าล่างได้หมดเลยพอเสียบเซ็ตเต็มต่อไฟ2 เส้นนี้นะต่อไฟ2 เส้นพอต่อไฟ2 เส้นเต็มกดเปิด power แต่ก็หน้าเครื่องเลยปุ่มใหญ่ๆของเต็มเจนสอยถ่ายด้านหน้าเนี่ยข้องเต็มมันอยู่ถ้าบอกเขี้ยวจะไม่พิษอยู่แถวๆนี้ประมาณกลางๆเต็มกดประมาณแถวๆนี้ของเต็มนะแต่เครื่องนี้มันอยู่ข้างบนมันคนละแบบมันนะหน้าตามันคนละแบบมันจะเหมือนกันโอเคนะลองแน่โอเคเรื่อย